คุณเคยเกือบเสียเพื่อนรักเพราะเงินไม่กี่บาทไหมครับแล้วถ้าคนที่เราไว้ใจที่สุดกลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งเรื่องราววุ่นๆของลุงบุญกับลุงมีในวันนี้จะมาพิสูจน์กันว่าระหว่างคำทำนายกับมิตรภาพอะไรจะแน่กว่ากันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับในหมู่บ้านชาวสวนที่แสนสงบสุขแสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมากระทบกับใบหน้าของลุงบุญชายวัยกลางคนผู้มีรอยยิ้มกว้างจนแทบจะฉีกถึงรูหูวันนี้ดูเหมือนโลกทั้งใบเป็นสีชมพูสำหรับแกเพราะในกระเป๋าสะพายใบเก่งที่กอดแนบอกแน่นราวกับงูจงอางหวงไข่นั้นมีเงินสดร้อนๆที่เพิ่งไปเบิกมาจากธนาคารในตัวอำเภอจำนวน 3,000 บาทนอนนิ่งอยู่ลุงบุญเดินผิวปากอย่างอารมณ์ดีพลางวาดวิมานในอากาศว่าเงินก้อนนี้ส่วนหนึ่งจะเอาไปซื้อปุ๋ยใส่สวนมะม่วงส่วนที่เหลือเย็นนี้จะทำตัวเป็นป๋าพาป้าแดงสีภรรยาไปนั่งโซยหมูกระทะเตาถ่านให้พุงกลางแค่คิดถึงกลิ่นหมูย่างเกรียมๆน้ำลายของแกก็แทบจะพุ่งออกมามุมปากความรู้สึกตอนนี้ของลุงบุญมันยิ่งใหญ่ประหนึ่งมหาเศรษฐีเงินหมื่นเดินดินก็ไม่ปานแต่ทว่าความสุขมักผ่านไปไวเหมือนโกหกในขณะที่กำลังเดินไปหาป้าแดงภรรยาสุดที่รักเสียงโทรศัพท์มือถือรุ่นลายคลามในกระเป๋ากางเกงก็กรีดร้องดังลั่นขึ้นมาขัดจังหวะลุงบุญสะดุ้งโหงก่อนจะล้วงขึ้นมากดรับปลายสายคือเสียงของลุงมีเพื่อนรักเพื่อนสีตั้งแต่วัยละอ่อนที่ตะโกนแทรกสัญญาณมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกราวกับไฟกำลังไหม้ฟางไอ้บุญเอ็งอยู่ไหนรีบมาช่วยข้าเร็วเข้าไอ้โต้งไก่เก่งข้ามันหลุดแล้วมันกำลังจะวิ่งไปตีกับไก่ชนราคาแสนของผู้ใหญ่บ้านแล้วเร็วเข้าเพื่อนเอ้ยคำว่าเพื่อนมันค้ำคอจนหนักอึ้งยิ่งได้ยินเสียงเพื่อนร้อนรนจนแทบจะร้องไห้ลุงบุญก็ลืมสิ้นทุกความสุนทรีเมื่อครู่แกวางแผนในหัวอย่างรวดเร็วว่าแค่ไปช่วยไล่จับไก่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาทันพาเมียไปกินหมูกระทะคิดได้ดังนั้นแกจึงตะโกนบอกป้าแดงที่กำลังง่วนอยู่หลังบ้านเสียงดังฟังชัดว่าป้าเดี๋ยวข้ามานะเว้ยจะรีบไปช่วยไอ้มีมันจับไก่ก่อนเรื่องด่วนคอขาดบาดตายสิ้นเสียงตะโกนลุงบุญก็บิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจบึ้งออกจากหน้าบ้านไปจนฝุ่นฟุ้งทิ้งความฝันเรื่องหมูกระทะไว้ข้างหลังชั่วคราวตัดภาพมาที่ความโกลาหลวุ่นวายณสวนหลังบ้านของลุงมีภาพที่เห็นคือสงครามย่อมๆระหว่างคน2 คนกับไก่1 ตัวลุงบุญที่เพิ่งมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงกระโดดลงจากรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าสมทบกับลุงมีทันทีทั้ง2 คนวิ่งไล่ต้อนเจ้าโต้งไก่แจ้จอมแสบที่วิ่งไวปานติดเทอร์โบฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วสวนลุงบุญทุ่มเทสุดชีวิตกระโดดตะครุบไก่แต่พลาดเป้าหน้าทิ่มลงไปจูบกับพื้นดินจนหน้ามอมแมมส่วนลุงมีก็ไม่น้อยหน้ารีบวิ่งดักหน้าจนสะดุดขาตัวเองล้มกลิ้งเป็นลูกขนุนเป็นภาพที่ดูทุลักทุเลและเรียกเสียงหัวเราะได้ถ้ามีใครมาเห็นแต่ก็แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของเพื่อนรักที่ยอมเจ็บตัวเพื่อเพื่อนได้ขนาดนี้ในที่สุดความพยายามก็สำเร็จผลหลังจากวิ่งไล่กันทั้งคู่ก็สามารถตะครุบเจ้าโต้งโยนใส่สุ่มได้สำเร็จลุงบุญนอนหอบแห้งเหงื่อไหลจนเสื้อชุ่มลุงมีเองก็สภาพดูไม่ได้แต่ก็ยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจที่ไก่ไม่ไปก่อเรื่องแกหันมามองเพื่อนรักด้วยความซาบซึ้งใจเดี๋ยวข้าจัดยาดองสูตรเด็ดของพ่อข้ามาล้างคอให้เองเป็นการตอบแทนรับรองหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งลุงบุญได้ยินคำว่ายาดองก็ตาลุกวาวพยักหน้ารับคำชวนทันทีโดยที่ลืมสังเกตไปสนิทใจเลยว่ากระเป๋าสะพายใบเก่งที่มีเงิน 3,000 บาทนั้นยังคงสะพายคาอยู่ที่ไหล่ของตัวเองตลอดเวลาที่วิ่งไล่จับไก่นั่นเองบรรยากาศยามเย็นที่แสนเป็นใจใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ของต้นมะม่วงหลังบ้านลุงมีลมพัดเอื่อยๆพอให้คลายร้อนจากการไล่จับไก่แสงแดดสีส้มเริ่มจางหายไป
แทนที่ด้วยแสงไฟลุงมีจัดการรินน้ำเปลี่ยนนิสัยสีอำพันธ์จากขวดโหลยาดองสูตรเด็ดใส่แก้วเป๊กใบน้อยส่งต่อให้กับเพื่อนรักลุงบุญรับแก้วมาซดดังโฮกรสชาติร้อนวาบไหลลงคอช่วยเรียกเลือดลมได้เป็นอย่างดีจากแก้วแรกสู่แก้วที่สองและแก้วต่อๆไปบทสนทนาของชายวัยกลางคนทั้งสองก็เริ่มไหลลื่นออกทะเลไปไกลจากเรื่องวีรกรรมการไล่จับไอ้ต้องไก่เจ้าปัญหาเมื่อครู่ก็ลามปามไปวิจารณ์การเมืองระดับชาติอย่างเผ็ดร้อนก่อนจะวกกลับมาเรื่องความหลังครั้งเก่าเรื่องรักใคร่สมัยวัยรุ่นที่ต่างคนต่างแย่งกันเล่าแย่งกันขิงอย่างไม่มีใครยอมใครหัวเราะดังลั่นแคร่ไม้ไผ่ประสานกับเสียงจิ้งหรีดเรไรที่เริ่มส่งเสียงระงมพอฤทธิ์แอลกอฮอล์เริ่มสูบฉีดเข้าสู่กระแสเลือดได้ที่ลุงบุญผู้ที่ปกตินิ่งๆก็เริ่มเปลี่ยนโหมดกลายเป็นคนใจใหญ่ยืดอกพูดยืดยาวๆด้วยความภาคภูมิใจมือหยาบกร้านตบลงไปที่กระเป๋าสะพายข้างคู่ใจที่ยังคงสะพายติดตัวอยู่ดังปุบปุบราวกับตีกลองรบพร้อมประกาศศักดาเสียงอ้อแอบไอ้มีเอ็งรู้ไหมวันนี้นะข้าเบิกเงินมาตั้ง3,000 บาทเชียวนะโว้ยพรุ่งนี้ข้าจะไม่ใช่แค่ลุงบุญคนสวนแล้วแต่ข้าจะเป็นเสียบุญอยากกินอะไรบอกมาเดี๋ยวป๋าจัดให้สายตาของแกฉ่ำเยิ้มด้วยความเมามายแต่มือก็ยังกอดกระเป๋าใบนั้นไว้แน่นเหมือนสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิตฝั่งลุงมีเองก็เมาไม่แพ้กันหน้าแดงก่ำยิ่งกว่าลูกตำลึงสุกพยักหน้าห่อหมกไปกับเพื่อนทุกประโยคข้ารู้ว่าเอ็งรวยเอ็งมันแน่ทั้งคู่โผเข้ากอดคอกันกลมเกลียวโยกตัวไปมาจนแคร่ไม้ไผ่ส่งเสียงเอียดอาดเริ่มแหกปากร้องเพลงลูกทุ่งด้วยน้ำเสียงที่เพี้ยนจนควายสะดุ้งพร้อมพร่ำบ่นคำสัญญาแบบลูกผู้ชายเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเพื่อนไม่ทิ้งกันใครมีปัญหาบอกมาเพื่อนช่วยเพื่อนเสมอคำมั่นสัญญาถูกพ่นออกมาพร้อมกลิ่นเหล้าคลุ้งโดยหารู้ไม่ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าคำสัญญานี้จะถูกทดสอบอย่างหนักหนาสาหัสและความเมามายก็เข้าครอบงำถึงขีดสุดสติสัมปชัญญะที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของลุงบุญโลกทั้งใบหมุนติ้วก่อนที่ภาพทุกอย่างจะตัดวูบลงไปสู่ความมืดมิดลุงบุญจำไม่ได้เลยว่าวงเล่าเลิกตอนไหนหรือแกกลับมาถึงบ้านได้อย่างไรทุกอย่างในหัวขาวโพลนรู้ตัวอีกทีแสงแดดแสบตาของเช้าวันใหม่ก็ปลุกให้ตื่นขึ้นมาพร้อมอาการปวดหัวตุบๆเหมือนมีคนเอาค้อนมาทุบหัวและโลกที่ยังหมุนไม่หยุดภาพแรกที่เห็นคือป้าแดงยืนเท้าสะเอวหน้าทะมึงทึงอยู่ปลายเตียงส่งสายตาอาฆาตพร้อมแบมือทวงสัญญาไหนละเงินลุงบุญยิ้มแห้งๆด้วยความมั่นใจกระเป๋าสะพายที่หัวนอนกะว่าจะหยิบเงินโชว์เมียแต่อนิจจามือที่ควานลงไปสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่าเงิน 3,000 บาทที่คุยโวไว้ดิบดีมันหายไปไร้ร่องรอยความมั่นใจที่เคยมีล้นปรีเมื่อเช้าตรู่หายวับไปกับตาลุงบุญหน้าซีดเผือดจนแทบไม่มีสีเลือดเหงื่อการแตกพลักไหลย้อยลงมาตามขมับทั้งที่อากาศยามเช้ายังเย็นสบายแกไม่รอช้ารีบกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์คู่ใจบิดคันเร่งมิดใหม่บึงกลับไปยังบ้านของลุงมีทันทีทั้งที่อาการเมาค้างยังเล่นงานจนหัวหมุนติ้วเหมือนลูกข่างพอไปถึงจุดเกิดเหตุบริเวณแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วงลุงบุญก็เริ่มปฏิบัติการพลิกแผ่นดินล่าทันทีแกก้มเงยพลิกใบไม้แห้งทุกใบที่ร่วงอยู่ตามพื้นมุดเข้าไปดูใต้แคร่ไม้ไผ่ทุกตารางนิ้วสายตาสอดส่ายหาเศษเสี้ยวของแบงค์สีม่วงอย่างมีความหวังแต่อนิจจามันว่างเปล่าลุงมีที่เพิ่งตื่นออกมาเห็นเพื่อนรักหน้าตาตื่นทำท่าเหมือนไก่ตื่นตูมก็รีบเข้ามาช่วยหาด้วยความบริสุทธิ์ใจมันจะหายไปไหนได้วะในเมื่อคืนเราก็กินเหล้ามันตรงนี้นะไอ้บุญลุงมีพูดไปก็ช่วยรื้อกองฟางกองใบไม้ไปแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแม้แต่เงาลุงบุญหยุดพักหายใจหอบแหก
สมองเริ่มประมวลผลทบทวนความทรงจำอันเลือนรางเมื่อคืนภาพสุดท้ายที่จำได้แม่นยำที่สุดเหมือนถูกประทับตราไว้ในสมองคือเขานั่งตบกระเป๋าอวดเงินอยู่กับลุงมีแค่2 คนเท่านั้นไม่มีบุคคลที่3 4 หรือ 5โผล่เข้ามาในวงโคจรเลยความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทีละนิดลุงบุญตัดสินใจถามอย่างเชิงดูไอ้มีเอ็งนึกดีๆนะเมื่อคืนตอนข้าเมาภาพตัดไปเอ็งเห็นใครเดินผ่านมาแถวนี้บ้างไหมหรือมีใครแวะมาหาเอ็งหรือเปล่าลุงมีสายหน้ายืนยันเสียงแข็งด้วยความมั่นใจไม่มีข้าสาบานได้เมื่อคืนเงียบกริบยันเช้าไม่มีแม้แต่หมาเดินผ่านคำตอบนั้นแทนที่จะทำให้สบายใจกลับยิ่งทำให้ลุงบุญคิดหนักเข้าไปอีกถ้าไม่มีใครมาแล้วเงินมันจะระเหิดเป็นไอไปเองได้ยังไงยิ่งหาไม่เจอความระแวงก็ยิ่งกัดกินใจลุงบุญมากขึ้นเรื่อยๆแกเริ่มลอบสังเกตพฤติกรรมของเพื่อนรักเห็นลุงมีลุกลี้ลุกลนยืนบิดไปบิดมาเหงื่อซึมหน้าผากเหมือนคนอยู่ไม่สุขในสายตาของคนจับผิดอย่างลุงบุญตีความไปทันทีว่านี่มันพิรุธชัดๆมันต้องร้อนตัวแน่ๆหารู้ไม่ว่าความจริงแล้วลุงมีแกแค่ปวดท้องข้าศึกบุกอยากจะวิ่งเข้าห้องน้ำใจจะขาดแต่เกรงใจเพื่อนที่กำลังเครียดในเมื่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หาไม่เจอพลิกแผ่นดินหาก็ไร้วี่แววและเพื่อนรักก็ดูท่าทางมีพิรุธน่าสงสัยลุงบุญจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่างานนี้ต้องพึ่งพาตัวช่วยทางไสยศาสตร์เพื่อกระชากหน้ากากโจรในคราบเพื่อนออกมาให้จงได้แดดร้อนเปรี้ยงตอนบ่ายไม่ได้ทำให้ความร้อนใจของลุงบุญลดน้อยลงเลยป้าแดงผู้เป็นเมียลากแขนผัวตัวดีมุ่งหน้าสู่ที่พึ่งสุดท้ายทางใจนั่นคือตำหนักเจ้าแม่ตะเคียนทองศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านลือกันหนาหูว่าแม่นนักแม่นหนาแต่พอไปถึงสถานที่จริงภาพที่เห็นกลับทำเอาลุงบุญแทบผงะเพราะคำว่าตำหนักอันวิจิตรที่วาดฝันไว้กลับมีสภาพไม่ต่างอะไรกับเพิงหมาแหงนผุผุพังที่ตั้งอยู่ท้ายป่าช้าบรรยากาศโดยรอบชวนขนหัวลุกพิลึกกึกกือควันธูปกำใหญ่ที่ถูกจุดบูชาลอยขโมงตลบอบอวนจนแสบตาแสบจมูกไปหมดมองไปทางไหนก็ดูขมุกขมัววังเวงสมกับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านพอได้เลิกเบิกเนตรร่างทรงยายแก่ๆที่นั่งสับผงกอยู่เมื่อครู่ก็เริ่มออกอาการของขึ้นทันทีตัวสั่นเทิ่มพับเหมือนคนจับไข้หนาวสั่นตาเหลือกโพลงขึ้นข้างบนจนเห็นแต่ตาขาวก่อนจะเปล่งเสียงแหลมสูงปรี๊ดผิดมนุษย์มนาออกมาจนลุงบุญขนลุกสู้ไปทั้งตัวข้าเห็นแล้วเงินของเองน่ะมันไม่ได้ตกน้ำไหลไฟไหม้หรือหายไปไหนหรอกแต่มันอยู่กับคนใกล้ตัวคนที่ร่วมวงร่ำสุราคนที่นั่งกอดคอเมาด้วยกันในคืนนั้นนั่นแหละคำทำนายนั้นเปรียบเสมือนค้อนปอนหนักอึ้งที่ฟาดลงกลางแสกหน้าของลุงบุญอย่างจังสมองของแกประมวลผลเร็วรี่ยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์คนในวงเล่าคืนนั้นมันจะมีใครที่ไหนกันเล่านอกจากลุงมีเพื่อนรักเพียงคนเดียวที่นั่งชนแก้วกันยันเช้าไม่มีผีสางเทวดาที่ไหนมาร่วมวงด้วยแน่นอนความสงสัยที่มีอยู่ลึกๆในใจระเบิดตูมกลายเป็นความเชื่อสนิทใจทันทีว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเข้าให้แล้วร่างทรงยังไม่หยุดแค่นั้นยังขยี้ซ้ำเติมเชื้อไฟลงไปอีกดอกมันไม่ได้เอาไปใช้เลยนะมันเอาไปซ่อนไว้อย่างดีรอให้เรื่องเงียบรอให้เองตายใจแล้วมันค่อยเอาออกมาเสวยสุขประโยคนี้ทำเอาเลือดในกายลุงบุญเดือดพล่านความโกรธแค้นพุ่งจนหน้าแดงก่ำยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บใจที่ไว้ใจคนผิดลุงบุญเดินกระฟัดกระเฟียดกลับบ้านด้วยความคับแค้นใจเต็มอกแกกัดฟันกรอดสาบานกับตัวเองว่างานนี้แกจะไม่ใช้วิธีโง่ๆอย่างการบุกไปถามตรงๆให้ไก่ตื่นเด็ดขาดแต่แกจะสวมวิญญาณยอดนักสืบบ้านนาคอยซุ่มดูพฤติกรรมจับผิดเพื่อนรักทรยศคนนี้ให้ได้คาหนังคาเขาให้มันดิ้นไม่หลุดด้วยหลักฐานที่แกจะหามาเองกับมือเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดจ้าสาดส่องลงมายังตลาดประจำหมู่บ้าน
ที่กำลังคึกคักด้วยผู้คนแต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเหตุการณ์อย่างไม่กระพริบลุงบุญผู้สวมวิญญาณนักสืบบ้านทุ่ง007แอบซุ่มโป่งอยู่หลังพุ่มเข็มหน้าทึบข้างศาลารอรถสวมหมวกแก๊ปใบเก่าปิดบังใบหน้าอำพรางตัวเป้าหมายของแกไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือลุงมีผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งนั่นเองลุงบุญจ้องเขม็งไปที่เพื่อนรักที่กำลังเดินผิวปากอย่างสบายอารมณ์เลี้ยวเข้าไปในร้านขายปุ๋ยแปะหงเจ้าดังประจำตลาดทันทีที่เห็นภาพนั้นดวงตาของลุงบุญก็ลุกวาวโรดขึ้นมาทันทีความคิดในหัวแล่นพล่านนั่นไงไหนบอกว่าช่วงนี้ช็อตไส้แห้งไม่มีตังค์แล้วนั่นมันเดินเข้าร้านปุ๋ยไปทำไมถ้าไม่มีเงินพิรุธชัดๆเวลาผ่านไปเพียงชั่วเคี้ยวหมากแหลกลุงมีก็เดินแบกกระสอบปุ๋ยสูตรเสมอใบใหญ่เดินออกมาจากร้านด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหารู้ไม่ว่าความจริงเบื้องหลังกระสอบปุ๋ยใบนั้นคือการที่ลุงมีแกใช้เครดิตความเก๋าไปขอเซ็นชื่อรับของก่อนจ่ายทีหลังตามประสาคนกันเองจะจ่ายก็ต่อเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแต่ทว่าในสายตาที่ถูกอคติและความระแวงบังจนมิดของลุงบุญภาพที่เห็นมันคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดตัวผู้ร้ายจนดิ้นไม่หลุดชัดเลยไม่ต้องสืบให้เมื่อยตุ้มเงิน3,000ของข้ามันกลายร่างเป็นกระสอบปุ๋ยไปแล้วไอ้เพื่อนทรยศมันกล้าเอาเงินข้าไปใช้หน้าตาเฉยลุงบุญกัดฟันกรอดจนกรามแทบแตกเจ็บใจที่เพื่อนรักหักหลังกันได้ลงคอยังไม่หนำใจแค่นั้นนักสืบลุงบุญสะกดรอยตามต่อไปยังเป้าหมายที่2ลุงมีหลังจากเอาปุ๋ยขึ้นท้ายรถมอเตอร์ไซค์เสร็จก็เดินตัวปลิวตรงดิ่งเข้าร้านลาบก้อยเจ้าประจำแกสั่งลาบเลือดจานใหญ่สีแดงสดน่ารับประทานมันนั่งจกข้าวเหนียวเข้าปากเขียวตุ๋ยอย่างอร่อยมีความสุขราวกับราชาภาพลุงมีนั่งโสยลาบอย่างมีความสุขทั้งที่ลุงบุญต้องกินข้าวน้ำพริกถ้วยเก่าอยู่ที่บ้านมันเปรียบเสมือนน้ำมันราดลงบนกองเพลิงแห่งความแค้นหน่อยแน่เอาเงินข้าไปเสวยสุขสั่งลาบเลือดกินสบายใจเฉิบไม่มีความละอายใจบ้างเลยหรือไงความอดทนเส้นสุดท้ายของลุงบุญขาดผึงลงเขาไม่อาจทนแอบดูเพื่อนรักเสวยสุขบนความทุกข์ของตัวเองได้อีกต่อไปลุงบุญตัดสินใจทิ้งมาดนักสืบลุกพรวดออกมาจากพุ่มไม้เดินอาดพากลางฝูงชนตรงดิ่งเข้าไปที่กลางร้านลาบด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดเตรียมพร้อมที่จะฉีกหน้ากากเพื่อนรักจอมลวงโลกให้ชาวบ้านได้รับรู้ความจริงบรรยากาศภายในร้านลาบก้อยที่กำลังคึกคักไปด้วยเสียงพูดคุยและเสียงกระทบของช้อนซ่อมต้องหยุดชะงักลงราวกับมีใครกดปุ่มปิดเสียงเดินอาดเข้ามายืนค้ำหัวลุงมีที่กำลังปั้นข้าวเหนียวจิ้มน้ำตกหมูอย่างอร่อยลุงบุญสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะระเบิดอารมณ์ออกมาเสียงดังลั่นสนั่นร้านนิ้วชี้หน้าเพื่อนรักจนแทบจะจิ้มตาไอ้มีเอาเงินข้าคืนมานะโว้ยไอ้เพื่อนทรยศเอาเงินข้าไปซื้อปุ๋ยไปนั่งกินลาบสบายใจเฉิบเลยนะมึงทำกันได้ลงคอเสียงตะโกนของลุงบุญทำเอาวงข้าวแตกกระเจิงลูกค้าโต๊ะข้างๆถึงกับวางช้อนหันมามองเป็นตาเดียวด้วยความตกตะลึงลุงมีที่กำลังเคี้ยวข้าวเพลินๆถึงกับสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจข้าวเหนียวปั้นโตติดคอจนหน้าเขียวหน้าเหลืองต้องรีบคว้าน้ำมาดื่มอึกใหญ่สำลักโคลกจนน้ำหูน้ำตาไหลพอตั้งสติได้ก็รีบวางจานข้าวพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักและน้อยเนื้อต่ำใจไอ้บุญเอ็งใจเย็นๆก่อนฟังข้าอธิบายบ้างสิวะปุ๋ยนั่นข้าไม่ได้ใช้เงินซื้อข้าไปเซ็นชื่อเอาไว้เอ็งไปถามแปะฮงดูก็ได้ส่วนลาบนี่เมียข้าให้เงินมา20 บาทให้มาซื้อกับข้าวเย็นแต่คำแก้ตัวของลุงมีดูเหมือนจะเป็นเพียงลมปากที่พัดผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาของลุงบุญไปเพราะตอนนี้ความโกรธและความเชื่อได้บดบังเหตุผลไปจนหมดสิ้นแล้วลุงบุญสายหน้าไม่เชื่อตวาดกลับเสียงแข็ง
ไม่ต้องมาแก้ตัวหลักฐานมันฟ้องขนาดนี้มึงยังจะแถอีกเหรอความวุ่นวายเริ่มขยายวงกว้างชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่ละแวกนั้นเริ่มแห่กันมามุงดูเหตุการณ์ลุงบุญเห็นคนเยอะยิ่งได้ใจขุดเรื่องราวในอดีตออกมาทวงบุญคุณเพื่อนข้ารักเองเหมือนพี่เหมือนน้องไว้ใจเองที่สุดแต่เองกลับทำกับข้าแบบนี้ขนาดเจ้าแม่ตะเคียนทองท่านยังบอกเลยว่าเงินอยู่กับคนใกล้ตัวคนในวงเล่ามันจะเป็นใครไปได้ถ้าไม่ใช่เองร่างทรงเขาแม่นกว่าคำพูดพล่อยๆของเองเยอะลุงบุญอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานปากเอกเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้ข้อกล่าวหาของตัวเองทำเอาลุงมีถึงกับอึ้งพูดไม่ออกที่เพื่อนเอาคำพูดคนทรงเจ้ามาตัดสินมิตรภาพที่ยาวนานจากความใจเย็นที่เป็นนิสัยเดิมลุงมีเริ่มเปลี่ยนเป็นความน้อยใจและโกรธจัดเส้นความอดทนขาดผึงลงในที่สุดแกตบโต๊ะดังปั้งจนจานกระดอนลุกขึ้นยืนประจันหน้ากับเพื่อนรักตะโกนสวนกลับไปทั้งน้ำตาคลอเบ้าด้วยความเจ็บปวดได้ถ้าเองเชื่อผีเชื่อสางเชื่อร่างทรงบ้าบอนนั่นมากกว่าเพื่อนที่คบกันมาเป็น10 ปีอย่างข้าก็เชิญเองไปกราบไหว้มันเป็นพ่อเลยต่อไปนี้เราขาดกันตัดพี่ตัดน้องตัดเพื่อนกันไปเลยสิ้นเสียงประกาศตัดขาดลุงมีก็เดินกระแทกเท้าออกจากร้านไปโดยไม่หันกลับมามองทิ้งลุงบุญให้ยืนหอบหายใจด้วยความโกรธเกรี้ยวท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่เริ่มจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่บ้างก็ว่าลุงมีขโมยจริงบ้างก็ว่าลุงบุญงมงายเกินเหตุทิ้งไว้เพียงบรรยากาศความสัมพันธ์ของเพื่อนรักที่แตกละเอียดไม่มีฉินดี3 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกแต่สำหรับคู่หูเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างลุงบุญและลุงมีเวลาแต่ละนาทีช่างยาวนานราวกับ3 ปีบรรยากาศท้ายสวนมะม่วงที่เคยอึกทึกครึกโครมด้วยเสียงหัวเราะและเสียงโต้เถียงของสองเกลอเงียบเชียบวังเวงผิดหูผิดตานกกาที่เคยเกาะกิ่งไม้ยังดูเหมือนจะบินหนีบรรยากาศมาคุที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณทางด้านลุงบุญผู้ที่ประกาศกล้าวตัดขาดเพื่อนอย่างเด็ดเดี่ยวกลับต้องเผชิญกับบททดสอบของคำว่าโดดเดี่ยวอย่างแสนสาหัสแกพยายามฝืนทำสวนมะม่วงเพียงลำพังด้วยความทุลักทุเลจะก้มลงยกกระสอบปุ๋ยลูกใหญ่ขึ้นบ่าแต่ละทีเสียงกระดูกสันหลังก็ลั่นกรอบแกรบร้องโอดโอยปวดร้าวไปถึงเอวหันซ้ายแลขวาหวังจะเรียกให้ใครมาช่วยพยุงก้นกระสอบเหมือนเก่าก็พบเพียงความว่างเปล่าและสายลมที่พัดผ่านยิ่งช่วงพักเที่ยงนั่งแกะห่อข้าวใบบัวกินใต้ต้นไม้คนเดียวข้าวน้ำพริกปลาทูฝีมือป้าแดงที่เคยอร่อยลิ้นกลับจืดชืดฝืดคอจนแทบกลืนไม่ลงเพราะขาดกับแกล้มรสเลิศอย่างบทสนทนาที่รู้ใจและความอบอุ่นจากมิตรภาพความเหงาเริ่มกัดกินหัวใจลุงบุญจนแกเริ่มนั่งเหม่อลอยตัดภาพไปที่ลุงมีอาการหนักหนาสาหัสไม่แพ้กันแกนั่งซึมอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ตัวเดิมสายตาเหม่อลอยจ้องมองไปที่ไอ้โต้งไก่ชนตัวต้นเรื่องที่เดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่อย่างไม่รู้อีโหนอีเหน่ภาพความทรงจำวันที่ลุงบุญทิ้งงานทิ้งการวิ่งหน้าตั้งมาช่วยไล่จับไก่จนหกล้มคลุกฝุ่นยังฉายชัดในหัวลุงมีถอนหายใจเฮือกใหญ่ยาวเหยียดด้วยความกลัดกลุ้มนึกเสียใจที่วันนั้นระงับอารมณ์ไม่อยู่เผลอใช้อารมณ์ตวาดใส่เพื่อนไปแบบนั้นทั้งที่รู้นิสัยกันดีว่าลุงบุญเป็นคนหูเบาเชื่อคนง่ายแต่เนื้อแท้รักเพื่อนข้าน่าจะใจเย็นกว่านี้ไม่น่าไปท้าตัดเพื่อนกับมันเลยความเงียบงันทำให้สติเริ่มกลับมาทำงานลึกๆในก้นบึ้งหัวใจของลุงบุญเริ่มเกิดคำถามที่สั่นคลอนความเชื่อเดิมหรือไอ้มีมันจะไม่ได้เอาไปจริงๆวะหรือข้าจะเข้าใจผิดไปเองความลังเลเริ่มเกาะกุมหัวใจแต่ทว่ากำแพงแห่งทิฐิและความกลัวเสียหน้ามันช่างสูงลิ่วค้ำคออยู่จะให้เดินกลับไปขอโทษตอนนี้หลังจากที่ไปด่ากราดเขาไว้กลางตลาดต่อหน้าฝูงชนมันก็ดูจะเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายข้าได้อย่าไม่ได้เกินไป
ลุงบุญจึงได้แต่กระฟัดกระเฟียดอยู่กับตัวเองหาทางลงจากหลังเสือไม่ได้ในขณะที่ความสัมพันธ์กำลังมาถึงทางตันตื้อมืด8 ด้านหาทางออกไม่เจอจู่ๆวิกฤตการณ์ระลอกใหม่ก็อุบัติขึ้นที่บ้านของลุงบุญเมื่อความสงบยามบ่ายถูกทำลายลงด้วยเสียงกุ๊กกักประหลาดและเงาตะคุ่มของสัตว์4 ขาที่วิ่งปราดฝ่าประตูรั้วเข้ามาในตัวบ้านอย่างรวดเร็วเป็นสัญญาณเตือนว่าความวุ่นวายครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของทั้งคู่กำลังจะประทุขึ้นอีกครั้งความเงียบสงบยามบ่ายภายในบ้านไม้หลังเก่าของลุงบุญถูกทำลายลงจนพังพินาศเมื่อเสียงกรีดระดับ8 หลอดของป้าแดงดังลั่นขึ้นประหนึ่งสัญญาณเตือนภัยว้ายพี่บุญช่วยด้วยหนูผีตัวเท่าลูกแมวนางชี้มือไม้สั่นไปที่หน้าจอทีวีที่ซึ่งเงาดำทะมึนของหนูท่อตัวยักษ์ขนาดมหึมาวิ่งตัดหน้าผ่านไปอย่างอุกอาจราวกับมันเป็นเจ้าของบ้านลุงบุญที่กำลังนั่งสับพงกถึงกับสะดุ้งโหงจนเกือบตกเก้าอี้สัญชาตญาณความเป็นผู้นำครอบครัวตื่นตัวขึ้นทันควันแก่คว้าไม้กวาดดอกหญ้าข้างตัวขึ้นมากระชับมั่นเตรียมตัวสวมบทบาทเป็นอัศวินขี่ไม้กวาดเพื่อปกป้องเมียรักจากผู้บุกรุก4 ขาหน้าขนตัวนี้และแล้วมหกรรมการไล่ล่าหนูระดับตำนานก็เปิดฉากขึ้นลุงบุญหวดไล่ตามหนูตัวแสบไปติดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบ้านข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายไม่เป็นท่าแจกันลายคลามใบปรวดของป้าแดงร่วงลงมากระแทกผืนแตกกระจายแต่เวลานี้ไม่มีใครสนมูลค่าความเสียหายเพราะเป้าหมายมีเพียง1 เดียวคือเจ้าหนูตัวร้ายที่ดูเหมือนจะมีความคล่องตัวสูงกว่าลุงบุญหลายเท่ามันวิ่งซิกแซกหลบไม้กวาดอย่างชำนาญก่อนจะสับตีนแตกวิ่งหนีเข้าไปในห้องนอนของ2 ตายายแล้วมุดหายวับเข้าไปในตู้เสื้อผ้าไม้สักเก่าๆที่อัดแน่นด้วยเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ที่เก็บสะสมมานานหลาย10 ปีป้าแดงยืนหอบแหกหน้าซีดเผือดรีบออกคำสั่งประกาศสิทธิ์เสียงเขียวทันทีพี่บุญหรือตู้เดี๋ยวนี้ต้องจับตายมันให้ได้เอาตัวมันออกมาไม่งั้นคืนนี้พี่ไม่ต้องมานอนในห้องนี้ไปนอนตากยุงข้างนอกเลยไปเจอคำขาดระดับแม่ทัพสั่งการแบบนี้ลุงบุญถึงกับกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจำยอมทำตามคำบัญชาแกค่อยๆเปิดประตูตู้เสื้อผ้าที่ส่งเสียงเอี๊ยดอาดออกมาแล้วเริ่มปฏิบัติการรื้อค้นเสื้อผ้ากองโตที่พับซ้อนกันไว้เป็นชั้นๆออกมาทีละชิ้น2 ชิ้นด้วยความระมัดระวังทั้งเสื้อเชิ้ตลายดอกกางเกงเลผ้าขาวม้าถูกรื้อออกมาจนเกือบหมดตู้จนกระทั่งมือของลุงบุญเอื้อมไปหยิบผ้าถุงลายดอกเก่าๆของป้าแดงที่พับไว้มุมในสุดออกมาแกจับชายผ้าแล้วสะบัดแรงๆเพื่อหวังจะให้เจ้าหนูตัวดีร่วงลงมาแต่ทว่าสิ่งที่ร่วงหล่นลงมากลับไม่ใช่หนูสกปรกโสโครกแต่มันคือวัตถุบางอย่างที่มีน้ำหนักพอสมควรตุ๊บเสียงวัตถุนั้นกระแทกพื้นไม้ดังทึบๆสายตาทั้ง2 คู่จ้องมองไปที่จุดเดียวกันมันคือห่อผ้าเช็ดหน้าลายพร้อยที่ถูกมัดปมไว้อย่างแน่นหนาซึ่งลุงบุญจำได้ติดตาว่ามันคือผ้าเช็ดหน้าผืนเก่งของแกเองลุงบุญชะงักกึกร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกสาปหัวใจที่เคยเต้นแรงเพราะความเหนื่อยจากการไล่หนูกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเก่าด้วยความตื่นเต้นระคนหวาดหวั่นมือไม้ที่หยาบกร้านเริ่มสั่นเทาค่อยๆเอื้อมลงไปหยิบห่อผ้านั้นขึ้นมาอย่างช้าๆความจริงบางอย่างกำลังรอการเปิดเผยมือที่สั่นระริกของลุงบุญค่อยๆบรรจงแกะปมผ้าเช็ดหน้าออกทีละชั้นใจที่เต้นรัวเร็วราวกับกลองรำวงลมหายใจขาดห้วงเมื่อปมสุดท้ายหลุดออกผ้าเช็ดหน้าถูกคลี่กางออกเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำเอาลุงบุญตาค้างจนแทบถลนออกมานอกเบ้าเพราะสิ่งที่นอนสงบนิ่งอยู่กลางห่อผ้านั้น
ธนบัตรสีเทาใบละ1,000 2 ใบ และธนบัตรสีม่วงใบละ500อีก2 ใบ วางเรียงซ้อนกันอยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์ 3,000 บาท ไม่ขาดไม่เกิน วินาทีนั้นความจริงเปรียบเสมือนหมัดฮุกหนักๆพุ่งเข้ากระแทกหน้าลุงบุญอย่างจังจนหน้าชาไปทั้งแถบสมองที่เคยตื้อตันพลันสว่างวาบขึ้นมาทันตาเห็นทันใดนั้นภาพความทรงจำในวันที่เกิดเหตุก็ไหลย้อนกลับเข้ามาในหัวเป็นฉากๆราวกับเครื่องฉายหนังที่ถูกกรอเทปกลับภาพในหัวฉายชัดไปถึงตอนที่ลุงมีมาตามให้ไปช่วยจับไก่ลุงบุญในความทรงจำกลัวว่าจะไปช่วยเพื่อนช้าแต่ในขณะเดียวกันมือก็กุมกระเป๋าเงินแน่นความคิดแวบหนึ่งผุดขึ้นมาเฮ้ยจะไปวิ่งไล่จับไก่ขืนพกเงินไปทั้งกระเป๋าแบบนี้เดี๋ยวหล่นหายหมดหรือเกี่ยวหนามขาดทำไงด้วยความรอบคอบลุงบุญจึงตัดสินใจคว้าเงินออกจากกระเป๋าแล้วมองหาที่ซ่อนที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือกองผ้าถุงของเมียในตู้เสื้อผ้าแกยัดห่อเงินเข้าไปซุกไว้ลึกๆแล้วรีบวิ่งตัวเปล่าคว้ากุญแจรถออกไปสรุปแล้วแกไม่ได้พกเงินไปกินเหล้าด้วยตั้งแต่แรกเรี่ยวแรงที่มีอยู่หายวับไปกับตาลุงบุญซุดตัวลงนั่งแปะกับพื้นห้องไม่ใช่เพราะความเหนื่อยจากการไล่จับหนูแต่เป็นเพราะความละอายใจก้อนมหึมาที่ถาโถมอกจนแทบหายใจไม่ออกน้ำตาลูกผู้ชายเริ่มคลอเบ้าแกยกมือขึ้นกุมขมับพึมพำกับตัวเองด้วยเสียงสั่นเครือโธ่เอ้ยไอ้บุญนี่กูทำบ้าอะไรลงไปวะเนี่ยกูไปชี้หน้าด่าเพื่อนรักเปล่ากูไปเชื่อน้ำลายร่างทรงมั่วซั่วมากกว่าเชื่อใจเพื่อนที่คบกันมาทั้งชีวิตกูมันเลวสมควรตายจริงๆความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจจนเจ็บปวดรวดร้าวไปหมดป้าแดงที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่พอเห็นเงินกองอยู่ตรงหน้าก็เข้าใจเรื่องราวทันทีนางยืนเท้าสะเอวมองผัวตัวดีด้วยสายตาเอื้อมระอาก่อนจะบ่นชุดใหญ่ไฟกระพริบเป็นไงล่ะสมน้ำหน้าไอ้แก่ขี้หลงขี้ลืมฉันบอกแล้วให้หาดีๆก็ไม่เชื่อไปโทษคนอื่นเขาเปล่าไปหลงเชื่อคำร่างทรงโดยไม่พิจารณาไต่ตรองให้ดีก่อนทีนี้จะทำยังไงล่ะพ่อคุณหน้าแตกหมอไม่รับแล้วมั้งไปกล่าวหาเพื่อนไว้ขนาดนั้นเอ็งจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนคำด่าของเมียยิ่งตอกย้ำความผิดพลาดแต่ก็ช่วยเรียกสติของลุงบุญให้กลับคืนมาลุงบุญสูดลมหายใจเข้าลึกปาดน้ำตาที่ซึมออกมาทิ้งไปแกค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นยืนด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าตอนนี้ไอ้หนูท่อตัวยักษ์จะวิ่งไปมุดหัวอยู่ที่ไหนแกก็ไม่สนแล้วเรื่องหนูเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วไปเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่แกต้องรีบทำเดี๋ยวนี้หนูช่างหัวมันสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือกูต้องไปกู้คืนความรู้สึกของเพื่อนรักกูคืนมาลุงบุญกำหมัดแน่นเตรียมพร้อมที่จะวิ่งออกไปเผชิญหน้ากับความจริงและแก้ไขความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดไม่รอช้าให้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวลุงบุญออกตัววิ่งหน้าตั้งออกจากบ้านด้วยความเร็วระดับนักวิ่งทีมชาติสภาพของแกดูทุลักทุเลสิ้นดีรองเท้าแตะข้างซ้ายหลุดกระเด็นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เหลือแต่เท้าเปล่าที่ย่ำไปบนดินร้อนๆแต่ความเจ็บปวดทางกายเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดที่ใจลุงบุญวิ่งหอบแหกมาจนถึงหน้าบ้านลุงมีภาพที่เห็นทำเอาแกน้ำตาซึมเพื่อนรักของแกยังคงนั่งซึมอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่ตัวเดิมใต้ต้นมะม่วงต้นเดิมสายตาเหม่อลอยมองดูท้องฟ้าเหมือนคนหมดอาลัยตายอยากความรู้สึกผิดถาโถมเข้าใส่ลุงบุญจนแทบยืนไม่อยู่ลุงบุญพุ่งเข้าไปซุดตัวลงนั่งคุกเข่าต่อหน้าเพื่อนรักยกมือไหว้ท่วมหัวพร้อมกับน้ำตาที่ไหลพรากอาบสองแก้มไอ้มีข้าขอโทษข้ามันเลวข้ามันโง่เองลุงบุญตะโกนแข่งกับเสียงสะอื้นมือไม้สั่นเทาควักเอาเงิน 3,000 บาทออกมาวางบนแคร่ไม้ไผ่เงินอยู่นี่เงินมันไม่ได้หายไปไหนข้าเองข้าเป็นคนเอาไปซ่อนไว้ในผ้าถุงเมียแล้วดันลืมเองข้าสะเพร่าเองที่ไปกล่าวหาเองข้าขอโทษจริงๆว่ะเพื่อน
ลุงบุญสารภาพความผิดทั้งหมดอย่างหมดเปลือกไม่เหลือมาดนักเลงโตหรือนักสืบผู้เกรี้ยวกราดเหลือเพียงชายแก่ที่สำนึกผิดและกลัวจะเสียเพื่อนไปที่สุดลุงมีค่อยๆหันมามองหน้าเพื่อนที่กำลังร้องไห้เหมือนเด็กๆแก่นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งจนใจของลุงบุญหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มนึกว่าเพื่อนจะไม่ให้อภัยเสียแล้วแต่ทันใดนั้นเสียงระเบิดหัวเราะก็ดังลั่นสนั่นทุ่งลุงมีหัวเราะจนตัวงอน้ำตาเล็ดออกมาข้าก็นึกว่าเองจะตัดเพื่อนกับข้าจริงๆซะแล้วที่แท้ก็ขี้ลืมเองหรือเนี่ยฮ่าลุงมีไม่ได้มีท่าทีโกรธเคืองแม้แต่น้อยแววตาเต็มไปด้วยความโล่งใจและความดีใจที่ความจริงกระจ่างข้าไม่โกรธเองหรอกเพื่อนข้ารู้จักนิสัยเองดีบทจะดีก็ดีใจหายบทจะบ้าก็น่าเตะก้านคอข้าดีใจนะที่เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเมื่อสถานการณ์คลี่คลายทั้งคู่ก็นั่งปรับความเข้าใจกันลุงบุญปาดน้ำตาแล้วฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้จะว่าไปอีแม่หมอร่างทรงนั่นมันก็ถ่ายแม่นเหมือนตาเห็นเลยนะเว้ยลุงมีทำหน้างงแม่นยังไงวะลุงบุญยิ้มแย่ๆตอบกลับแบบตลกร้ายก็ที่มันบอกว่าเงินอยู่กับคนในวงเล่าไงก็คืนนั้นคนในวงเล่ามีแค่ข้ากับเองแล้วเงินมันก็อยู่กับข้าจริงๆด้วยข้านี่แหละคนในวงเล่าที่เอาไปแม่นแป๊ะเลยไหมล่ะทั้งสองคนมองหน้ากันแล้วระเบิดหัวเราะออกมาพร้อมกันอีกครั้งเป็นเสียงหัวเราะที่ฉลางความขุ่นข้องหมองใจออกไปจนหมดสิ้นเรื่องราววุ่นวายในครั้งนี้จบลงด้วยดีพร้อมกับบทเรียนราคาแพงที่ฝังใจสองเกลอไปจนวันตายเหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าน้ำเมาอาจทำให้สติสัมปชัญญะเลือนหายจนเกือบทำลายมิตรภาพที่มีค่าที่สุดลงแต่ความไว้ใจและความจริงใจคือกาวใจชั้นดีที่จะประสานรอยร้าวให้กลับมาแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมลุงบุญและลุงมีลุกขึ้นกอดคอกันแน่นสัญญากันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าต่อไปนี้จะดึงสติให้มากกว่าดึงดันและจะไม่ยอมให้ความเชื่อหรือคำยุยงของใครมาทำลายคำว่าเพื่อนรักได้อีกต่อไปและนี่คือนิทานเรื่องเพื่อนรักที่จบลงอย่างมีความสุขครับนิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นว่าสติที่หายไปเพราะความเมาอาจแลกมาด้วยความร้าวของมิตรภาพและความเชื่อที่ขาดการไตร่ตรองอาจทำให้เรามองข้ามความจริงที่อยู่ตรงหน้าจงใช้เหตุผลนำทางดีกว่าใช้อารมณ์ตัดสินเพื่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังนิทานเรื่องนี้ครับ